ฝนตกหนักมากเลยค่ะที่บ้านพายุเข้าค่ะวันนี้ฝนตกทุกวันเลยฟ้าร้องด้วยนะคะตอนนี้ที่บ้านฝนตกดีมากๆเลยค่ะปีนี้ข้าวในนาก็สวยงามมากๆเลยค่ะ